ในเอพิโซดนี้ครับผมจะพาคุณผู้ฟังมาขโมยความคิดของคนที่เก่งที่สุดในโลกหากเราพูดถึงคนประสบความสำเร็จนะครับทุกท่านเชื่อไหมครับส่วนใหญ่เขาจะมีบางความคิดที่คล้ายๆกันหรือเหมือนกันคำถามคือแล้วถ้าเราจะถอดบทเรียนหรือขโมยความคิดความสำเร็จของพวกเขามาเราจะได้อะไรกลับมาบ้างในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันครับขโมยความคิดจากคนที่เก่งที่สุดในโลก ในเอพิโซดนี้ครับผมจะพาคุณผู้ฟังมาขโมยครับขโมยความคิดของคนที่เก่งที่สุดในโลกกันทำอย่างไรทำผ่านหนังสือเล่มนี้ครับผมมีโอกาสได้เจอหนังสือเล่มนี้โดยบังเอิญนะครับผู้เขียนคุณเชอร์มารัตนพงศ์ตระกูลเป็นผู้เขียนอีกท่านหนึ่งที่ผมติดตามงานเขียนอยู่นะครับผมชอบสิ่งหนึ่งที่ผมงงว่าทำไมผมไม่เคยเอาอะไรแบบนี้มาพูดเลยหากนำแนวคิดของคนที่เป็นผู้นำในแต่ละวงการนะครับอาจจะเป็นนวัตกรรมการลงทุนการสร้างองค์กรให้ประสบความสำเร็จผมมั่นใจมากๆว่าคนเหล่านี้จะมีแนวความคิดบางอย่างคล้ายๆกันครับคุณผู้ฟัง ถ้าลองไปเปิดในสิ่งที่เขาพูดแล้วก็สิ่งที่เขาทำมันจะมีหลายอย่างมากที่มันเหมือนกันดังนั้นเราจะมาขโมยความคิดของคนที่เก่งที่สุดในโลกกัน Think the best about success ครับทุกอย่างเริ่มต้นที่ความคิดคุณผู้ฟังเชื่อในสิ่งนี้ไหมครับชีวิตจะสำเร็จหรือจะล้มเหลวมันก็เริ่มที่ความคิดทุกท่านคิดว่ายังไงครับคอมเมนต์ได้นะครับตรงนี้ผมอยากรู้มากแต่ถ้าทุกท่านฟัง The Library มาตั้งแต่แรกๆก็เชื่อว่าคำตอบก็อาจจะคล้ายๆกันที่ว่าความคิดกำหนดคำพูดคำพูดกำหนดการกระทำการกระทำกำหนดผลลัพธ์ผลลัพธ์ก็กำหนดโชคชะตาในชีวิตมันเป็นแบบนั้นเสมอมาเอาละครับแล้วหลังจากนี้เราจะมาถอดบทเรียนแนวความคิดของคนประสบความสำเร็จกันคนแรกที่ผมจะพูดถึงครับเป็นอีกคนที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนานวัตกรรมให้มนุษยชาติเปลี่ยนจากความซับซ้อนเป็นความเรียบง่ายเปลี่ยนจากธุรกิจที่แสวงหาผลกำไรเป็นธุรกิจที่ต้องการเปลี่ยนแปลงโลกและพัฒนาแนวคิดสร้างสรรค์คนคนนั้นคือสตีฟจ็อบส์ครับ ชายผู้ล่วงลับไปแล้วและเราก็ยังได้เห็นผลงานของเขามาจนถึงทุกวันนี้คุณสตีฟจ็อบส์คือผู้ประกอบการนักการตลาดและนักประดิษฐ์คิดค้นกล้องโลกครับเขาคือผู้ก่อตั้งรวมถึงเป็นอดีตประธานและผู้บริหารสูงสุดของบริษัท Apple นั่นเองผมเชื่อว่าไม่ว่าคุณผู้ฟังจะใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรนะครับเกือบ100%รู้จัก Apple เพราะผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเรามาถอดแนวความคิดของผู้ชายคนนี้ว่าเขาทำยังไง ทำให้นวัตกรรมที่เขาสร้างกลายเป็นนอร์มหรือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องมีอย่างโทรศัพท์หน้าจอสัมผัสก็มีจุดเริ่มต้นมาจากผู้ชายท่านนี้นะครับที่ทำให้มนุษย์เริ่มต้องการโทรศัพท์แบบสัมผัสมากขึ้นกลายเป็นคู่แข่ง BlackBerry เลยในตอนนั้นแนวความคิดแรกของคุณสตีฟจ็อบส์นะครับรักในสิ่งที่ทำครับและจงทำในสิ่งที่รัก เพราะอะไรสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากไม่ว่าคุณผู้ฟังจะทำงานอะไรก็ตามนะครับคุณอาจไม่จำเป็นต้องสนุกในทุกกระบวนการทำงานแต่คุณจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรักในกระบวนการและจุดมุ่งหมายของงานที่คุณกำลังทำอยู่มันจำเป็นมากกับคุณผู้ฟังมาอ่านตรงนี้กันความรักในสิ่งที่คุณทำคือทุกสิ่งทุกอย่างมันคือสิ่งที่จำเป็นที่สุดในการที่เราจะประสบความสำเร็จในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คุณสตีฟจ็อบส์ได้ส่งบทเรียนหลายอย่างมากครับที่ผมนึกออกเลยคือตอนที่เขาได้ไปพูดกับมหาวิทยาลัยไม่มีอะไรจะช่วยให้คนเราประสบความสำเร็จได้นอกจากการมีความรักในสิ่งที่ทำเพราะไม่มีอะไรที่จะช่วยให้ท่านมีพลังที่จะคิดริเริ่มสร้างสรรค์ไม่มีอะไรที่จะทำให้ท่านมีพลังที่จะต่อสู้กับอุปสรรคและความยากลำบากดังนั้นแล้วไม่ว่าด้วยวิถีทางใดก็ตามครับ ขอให้ท่านพยายามเลือกทำสิ่งที่ท่านรักและต้องการที่จะทำถ้าคุณไม่มีโอกาสทำในสิ่งที่รักคำถามคือแล้วคุณหาโอกาสนั้นแล้วหรือยังถ้ายังก็แค่หาไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นไม่มีใครสามารถบังคับให้คุณทำในสิ่งที่คุณไม่รักได้นอกจากคนคนหนึ่งครับคุณผู้ฟังคนนั้นคือใครครับตัวเราเองครับ มีแค่ตัวเราเองที่เป็นผู้รับผิดชอบทุกอย่างในชีวิตบางครั้งสิ่งที่คุณรักหรืออยากทำอาจจะดูเหมือนเริ่มต้นหรือมองไม่เห็นหนทางที่จะประสบความสำเร็จแต่อย่างน้อยครับคุณจะไม่มีทางพร้อมเลยถ้าคุณไม่ได้เริ่มต้นลงมือทำนี่คือแนวความคิดแรกของผู้ชายท่านนี้ครับสตีฟจ็อบส์แนวความคิดที่สอง
จงเลือกที่จะเป็นอิสระจงเลือกที่จะเป็นผู้นำและจงเลือกที่จะเป็นที่หนึ่งครับคำว่าอิสระคืออีกสิ่งหนึ่งที่คุณสตีฟ จ็อบส์ให้ความสำคัญมากไม่ควรอยู่แต่ในกรอบไม่ควรยึดติดกับความเชื่อเดิมๆในตอนที่คุณสตีฟ จ็อบส์ได้เปิดตัว Macintosh นะครับในตอนนั้นสิ่งแรกที่เขาบอกไม่ใช่ว่า Macintosh คืออะไร Macintosh ทำงานอย่างไรไม่ใช่ครับสิ่งที่คุณสตีฟ จ็อบส์เริ่มต้นก็คือเราเชื่อในการคิดต่างเราเชื่อในการท้าทายสิ่งเก่าๆและแนวความคิดเดิมๆเราต้องการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ให้กับมนุษยชาติทุกท่านต้องการซื้อผลิตภัณฑ์ของเราสักชิ้นไหมครับประมาณทำนองนี้นะครับและสิ่งที่เขาพูดก็ยังถูกเอาไปเขียนลงในหนังสือ Start with Why แล้วก็ยังส่งแรงบันดาลใจให้กับผู้คนหลายๆคนนะครับเรามาตั้งคำถามแบบนี้กันก่อนคุณผู้ฟังคิดว่าคนประสบความสำเร็จหากเทียบกับอัตราส่วนมนุษย์บนโลกนะครับคนสำเร็จเป็นคนส่วนใหญ่หรือคนส่วนน้อยครับส่วนน้อยใช่ไหมครับเพราะคนส่วนใหญ่อาจจะยังมีชีวิตที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จหรือพอมีพอกินทำไมคนส่วนน้อยจึงเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเหตุผลเพราะมีแค่คนส่วนน้อยที่กล้าครับพวกเขากล้าและเลือกที่จะเป็นในสิ่งที่แตกต่างในขณะเดียวกันคนส่วนใหญ่กลัวว่าการเป็นในสิ่งที่แตกต่างจะทำให้เราโดดเดี่ยวเพราะเราแตกต่างจากคนอื่นเราคิดและทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นมันเลยเกิดความกลัวนั่นเองเราอาจจะไม่ได้รับการยอมรับถ้าเราคิดต่างเราอาจจะถูกหัวเราะเยาะหากเรามีความฝันที่มันจินตนาการเหนือโลกความเป็นจริงหรือไม่มีอะไรเลยที่จะการันตีความสำเร็จของคุณได้มากเท่ากับการมองเห็นความสำเร็จของคนอื่นแล้วทำตามลึกซึ้งไหมครับตรงนี้แต่ในความเป็นจริงก็คือคนที่ประสบความสำเร็จเขาไม่ได้ต้องการแค่นั้นครับพวกเขาต้องการเป็นตัวของตัวเองเป็นอิสระและเป็นที่หนึ่งพวกเขาต้องการเลือกทางเดินของตัวเองและไม่ต้องการเดินตามใครในช่วงแรกการเดินตามคนอื่นอาจจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้องแต่คุณไม่สามารถสร้างความสำเร็จได้จากการเป็นผู้ตาม 100% ไปทั้งชีวิตครับนี่คือกฎที่เป็นความจริงมากพวกเขารู้ว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่หากพวกเขาไม่ได้เป็นตัวของตัวเองนั่นเองครับผมเลยได้ข้อสรุปแบบนี้เลยครับหากคุณอยากเป็นคนสำเร็จเท่ากับว่าคุณอยากเป็นคนส่วนน้อยบนโลกนี้ฉะนั้นคุณจะทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ครับอาจจะทำได้บางเรื่องแต่ในเรื่องของความสำเร็จมันจะมีหลายอย่างมากที่คุณจะไม่เหมือนพวกเขากิจวัตรคนสำเร็จไม่เหมือนกับกิจวัตรคนธรรมดาแน่ๆไม่เชื่อลองไปดูครับนี่คือแนวคิดของคุณสตีฟ จ็อบส์อย่างที่2อย่างที่3นะครับเรียนรู้อย่างไม่หยุดยั้งครับคำว่า lifelong learning อาจจะยังดูเบาไปสำหรับข้อนี้นะครับการเรียนรู้คือสิ่งเดียวที่การันตีได้ว่าคุณจะเก่งขึ้นและคุณจะพัฒนาขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดการเรียนรู้คือการการันตีความสำเร็จที่จะไม่มีวันหยุดยั้งครับเพราะคนที่ประสบความสำเร็จฉลาดพอที่จะรู้ว่าพวกเขายังไม่ได้รู้ทุกสิ่งและมันอาจจะไม่มีวันนั้นเลยก็ได้ที่เขาจะรู้ทุกอย่างบนโลกนี้คนสำเร็จจึงต้องการเรียนรู้และแสวงหาความรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับดังนั้นไม่ต้องแปลกใจครับทำไมเวลาคุณเห็นคนที่ประสบความสำเร็จเขาดูไม่ค่อยพูดเลยว่าเขารู้อะไรบางครั้งเขาก็ดูทำตัวเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆครับว่าเขายังไม่ได้เข้าใจอะไรแบบลึกซึ้งมากพอเพราะในโลกนี้มันมีความแตกต่างเยอะมากวิธีที่จะทำให้พวกเขาฉลาดขึ้นจึงไม่ใช่การบอกว่าตัวเองฉลาดแต่คือการเรียนรู้อย่างไม่หยุดยั้งนั่นเองครับแนวคิดข้อสุดท้ายของสตีฟ จ็อบส์ที่ผมจะนำมาให้ครับจงกล้าเสี่ยงและอย่ากลัวการสูญเสียคำว่ากล้าเสี่ยงสำหรับคนสำเร็จคือการเสี่ยงในสิ่งที่มีแผนมีการคิดวิเคราะห์อย่างดีแต่สุดท้ายแล้วครับคุณผู้ฟังเชื่อหรือเปล่าว่าในทางเลือกใหญ่ๆของชีวิตไม่ว่าคุณจะมีแผนที่ดีขนาดไหนแต่ความเสี่ยงมันก็จะยังอยู่ตรงนั้นคำถามที่มันเกิดขึ้นก็คือคุณกล้าแลกหรือเปล่ายิ่งความสำเร็จของคุณมันใหญ่ความเสี่ยงมันใหญ่ตามแน่ๆครับโลกของเรามันทำงานแบบนั้นจริงๆถ้าคุณไม่ได้ทำคุณไม่กล้าเผชิญหน้ากับความเสี่ยงมันก็ไม่ต่างจากการที่คุณไม่กล้าเผชิญหน้ากับความสำเร็จนั่นเองเขาจึงกล่าวไว้ว่าความจริงแล้วคนที่สูญเสียไม่ใช่คนที่กล้าเสี่ยงแล้วสูญเสียครับแต่คือคนที่กลัวที่จะสูญเสียและไม่กล้าเสี่ยงอะไรเลยในชีวิตเราครับยากที่จะไม่ยอมเสียอะไรเลยแล้วจะได้รับบางอย่างคุณต้องเสียสละคุณจะต้องแลกกับอะไรบางอย่างก่อนทุกอย่างมันต้องมาได้ด้วยการแลกในบางครั้งจะทำให้คุณสูญเสียบางสิ่งไปแต่มันย่อมจะมีการแลกครั้งหนึ่งที่คุ้มค่าบางครั้งมันอาจจะทำให้คุณล้มเหลวแน่
แต่ก็ใช่ว่าคุณจะไม่ได้อะไรกลับมาเลยสิ่งนี้คืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะส่งต่อให้กับคนรุ่นใหม่นะครับถ้าเป็นเจนก็คือ Generation C รุ่นผมเองคน Gen C ครับคุณผู้ฟังเขามองเห็นภาพความสำเร็จเยอะมากๆเพราะมีโซเชียลมีเดียเกิดขึ้นจริงๆก็เกิดกับหลายรุ่นแต่ด้วยความที่พวกเรานะครับชาว Gen Z ตัวผมเองคือหนึ่งในนั้นพอเห็นความสำเร็จบ่อยๆเลยรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องประสบความสำเร็จแน่ๆเลยความสำเร็จมันต้องเป็นสิ่งที่ง่ายมากแน่ๆเลยแค่เชื่อว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จก็สำเร็จแล้วแต่ทุกท่านครับโลกของเราไม่ได้สร้างมาแบบนั้นครับหากคุณอยากสำเร็จคุณต้องกล้าแลกหากคุณอยากสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่คุณต้องทำงานหนักคุณจะใช้เวลาเหมือนคนส่วนใหญ่ไม่ได้กิจวัตรแรกหลังตื่นนอนจะต้องไม่เหมือนคนส่วนใหญ่คุณอาจจะต้องพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งด้วยคุณต้องดูแลสุขภาพดูแลสภาพจิตใจดูแลจิตวิญญาณดูแลความคิดและ mindset ของตัวเองมันมีหลายมิติมากที่คุณจะต้องแลกมาแต่ถามว่ามันคุ้มหรือเปล่าคำตอบอยู่ที่ตัวคนคนนั้นครับนี่คือสิ่งที่ถ้าผมมีโอกาสได้ไปพูดในมหาวิทยาลัยนะครับผมอยากจะส่งต่อสิ่งนี้กับคนรุ่นใหม่มากถึงแม้ผมใช้คำว่าคนรุ่นใหม่มันก็โดนผมด้วยก็ตามแต่ผมเชื่อว่าด้วยความที่ผมมีโอกาสได้เจอคนรุ่นเดียวกับผมเยอะผมเห็นสิ่งนี้จริงๆครับคุณผู้ฟังเราต้องกล้าแลกครับเอาล่ะครับผมจบเรื่องของคุณสตีฟ จ็อบส์ไปและผมเชื่อว่าทุกท่านได้แรงบันดาลใจจากผู้ชายท่านนี้ไปเยอะพอสมควรคนที่สองครับบิล เกตส์ครับบิล เกตส์คือนักธุรกิจนักลงทุนและนักออกแบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ชาวอเมริกันเขาคือผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft นั่นเองและผมเชื่อว่าทุกท่านที่ฟังผมอยู่รู้จักชื่อผู้ชายท่านนี้ก่อนที่เราจะไปถอดบทเรียนจากคุณบิล เกตส์นะครับผมมีเรื่องเล่าหนึ่งมาเล่าให้ฟังเขาว่ากันว่าคุณบิล เกตส์ครับหากในวินาทีที่ผมกำลังพูดอยู่เขาถูกริบทรัพย์สินเขาถูกยึดบ้านยึดรถยึดบริษัทยึดทุกอย่างเลยแล้วก็คลุมหัวเขาเอาถุงมาคลุมหัวแล้วก็เอาคุณบิล เกตส์ไปปล่อยในพื้นที่รกร้างหรือชุมชนที่เขาไม่รู้จักไม่เกิน3 เดือนครับคุณบิล เกตส์จะกลับมาสร้างเนื้อสร้างตัวของตัวเองและอีกไม่นานเขาจะกลายเป็นมหาเศรษฐีเหมือนเดิมครับทุกท่านเชื่อในเรื่องเล่านี้ไหมครับเพราะความร่ำรวยความมั่งคั่งขึ้นอยู่กับสมองหรือความคิดของคนคนนั้นและคุณบิล เกตส์มีคุณสมบัตินั้นแน่นอนครับนี่คือเรื่องราวที่ผมชอบมากแล้วก็ตัวคุณบิล เกตส์เองเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจจากเรื่องนี้สิ่งหนึ่งที่เขาพูดถึงบ่อยมากเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้แนวคิดจากเขานะครับไม่ผิดเลยถ้าคุณจะเกิดมาจนแต่มันโคตรผิดเลยถ้าคุณตายไปแบบจนๆนี่คือประโยคที่อาจจะเรียกได้ว่าแทงใจดำใครมาหลายๆคนแล้วเขาจึงบอกว่าชีวิตนี้จริงๆแล้วตัวคุณไม่ว่าคุณจะเกิดมามีพันธุกรรมอย่างไรอยู่ในประเทศไหนคุณเกิดมาเพื่อรวยครับเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จครับเขาบอกว่าเหตุผลสำคัญที่สุดที่ทำให้คนเราจนหรือรวยคือสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อคนที่เชื่อว่าตัวเองเกิดมาจนจะไม่มีวันรวยเพราะเขาจะยอมรับโชคชะตาของตัวเองยอมจำนนกับสถานการณ์ที่ชีวิตหยิบยื่นให้คำถามคือแล้วจริงๆสิ่งที่ทำให้เขาจนคือโชคชะตาหรือตัวเขาเองเท่านั้นเลยครับคือตัวเขาเองครับสิ่งนี้แหละครับทำให้คนไม่คิดจะต่อสู้และพยายามแต่คนที่คิดว่าตัวเองเกิดมารวยนั้นจะไม่มีวันจนถึงแม้เขาจะเกิดมาในฐานะยากจนเขาจะหาทางอดทนอดกลั้นแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วท้ายที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จใช่ครับในโลกนี้มีคนที่เกิดมาไม่ได้มีฐานะแต่ก็ประสบความสำเร็จมันมีครับถึงแม้เขาจะเป็นคนส่วนน้อยแต่มันมีครับดังนั้นหากท่านอยากเป็นคนสำเร็จท่านต้องเชื่อมั่นเลยว่าท่านเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จครับไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นแต่สุดท้ายแล้วคนที่สำเร็จเขาตื่นมาทุกวันแล้วคิดเพียงสิ่งเดียวว่าเขาจะต้องไม่ยอมรับความยากจนในชีวิตเขาต้องการความร่ำรวยสิ่งที่คนเหล่านี้ต้องการอาจจะไม่ใช่เงินหรือชีวิตที่สุขสบายแต่มันเป็นการพิสูจน์ว่าตัวเขาเกิดมาเพื่อเปลี่ยนแปลงโชคชะตาและสามารถมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ฝันไว้ในชีวิตนั่นคือคุณค่าในการเกิดมาครับคุณผู้ฟังนั่นคือคุณค่าครับความรวยไม่ใช่สิ่งที่พิสูจน์คุณค่าของเราแต่มันคือสิ่งที่พิสูจน์ความแข็งแกร่งของเราที่สามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองจากความจนไปสู่ความรวยนั่นแหละครับคือเหตุผลที่เราต้องพยายามและผมเชื่อว่าเวลาเราเห็นคนที่ไม่ได้มีอะไรเลยแล้วสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวมาจนร่ำรวยได้คนเหล่านั้นคือแรงบันดาลใจของพวกเราครับเรามักจะศรัทธาคนเหล่านั้นใช่ไหมครับดังนั้นย้ำอีกครั้งครับคุณผู้ฟังเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จและร่ำรวย
แนวคิดข้อที่2ที่ผมจะพูดถึงของคุณบิล เกตส์ครับจดจำบทเรียนแห่งความล้มเหลวเข้าไว้บทเรียนจากความล้มเหลวมักจะมีค่ามากกว่าความสำเร็จเพราะอะไรถ้าลองสังเกตดูดีๆนะครับเวลาคนประสบความสำเร็จเรามักจะมีคำที่เรียกว่าเหลิงใช่ไหมครับหรือเริ่มยิงเริ่มมองข้ามการทำงานหนักเวลาสำเร็จโอเคเริ่มอยากอยู่กับความสุขสบายและลืมเรื่องการพยายามไปเลยแต่พอมันเป็นความล้มเหลวเท่านั้นแหละคุณจะเริ่มกลับมาตั้งคำถามเลยว่าเราทำอะไรผิดไปเรามีตรงไหนที่มองข้ามไปความล้มเหลวมันมักจะสอนอะไรคุณแบบนั้นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความล้มเหลวจะไปทำลายอีโก้ในตัวคุณเวลาประสบความสำเร็จมาเรามักจะคิดว่าเราเก่งแต่พอไปเจอกับความล้มเหลวหรือไปเจอกับคนที่เก่งกว่าแล้วเราแพ้เขาถ้าเราสามารถเรียนรู้จากมันได้มันจะเป็นการเติบโตที่ก้าวกระโดดมากครับดังนั้นความล้มเหลวจะเป็นความล้มเหลวจริงๆหรือไม่ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของเราแทบทั้งสิ้นเขาจึงสรุปไว้แบบนี้ครับการชื่นชมความสำเร็จของตัวเองมากเกินไปจริงอยู่มันอาจจะทำให้คุณเลินเล่อและบางครั้งมันทำให้คุณลืมนึกไปว่าคุณยังมีโอกาสที่จะล้มเหลวในอีกไม่กี่วันข้างหน้าความจริงแล้ววิถีทางที่ดีที่สุดสู่ความสำเร็จมันไม่ใช่การล้มเหลวแต่คือการหลีกเลี่ยงความล้มเหลวที่ไม่จำเป็นครับดังนั้นขอแค่คุณจดจำบทเรียนจากความล้มเหลวไว้ตลอดเวลาในทุกก้าวที่เดินแล้วคุณจะมีโอกาสได้ชื่นชมความสำเร็จของตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับหากเปรียบความล้มเหลวเป็นบันไดจะว่าแบบนั้นก็ได้ครับถ้าคุณไม่เดินข้ามบันไดคุณก็จะไม่มีทางเดินไปในที่ที่สูงขึ้นได้เลยและที่แห่งนั้นมันก็คือความสำเร็จนั่นเองนี่คือปรัชญาแนวความคิดของคุณบิล เกตส์ที่ผมนำมาให้คนที่3ครับคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ครับวอร์เรน บัฟเฟตต์ครับคือผู้มีอิทธิพลทางธุรกิจและนักลงทุนชาวอเมริกันอย่างที่ผมบอกครับมีแทบทุกแวดวงเลยเขาคือนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในศตวรรษที่20และได้รับการจัดอันดับว่าเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบและเป็นคาแรคเตอร์ของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับทุกท่านเชื่อไหมครับว่าถึงแม้เขาจะเป็นขึ้นชื่อว่าเป็นมหาเศรษฐีอันดับโลกถ้าคุณไปดูบ้านกับรถที่เขาขับนะครับมันเรียกได้ว่าเรียบง่ายมากๆครับมินิมอลสุดๆเป็นผู้มาก่อนการเลยเขายังกินแฮมเบอร์เกอร์กับโค้กของเขาเหมือนเดิมเขาจะยังอ่านหนังสือพิมพ์ของเขาเหมือนเดิมชีวิตของเขาเรียบง่ายมากครับถึงแม้เขาจะร่ำรวยมหาศาลแล้วก็ตามแสดงว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขอาจจะไม่ใช่จำนวนเงินจากการลงทุนเลยแต่เป็นวิถีชีวิตที่เขาได้รับและความร่ำรวยเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความมั่นคงนั่นเองเราจึงมาถอดบทเรียนจากผู้ชายท่านนี้ครับข้อที่ 1อย่ากลัวแต่ในขณะเดียวกันก็จงหลีกเลี่ยงความผิดพลาดวงเล็บครับที่ไม่จำเป็นคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาได้ถ่ายทอดมาว่าในชีวิตนี้เรามีโอกาสที่จะเริ่มต้นทำบางสิ่งล้มเหลวและก็เริ่มใหม่ได้เสมอไม่ว่าจะเป็น100 ครั้งหรือ1,000 ครั้งแต่ประเด็นครับมันไม่ใช่ว่าในชีวิตนี้เราจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ถ้าเราพยายามแล้วเราดึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองมาแน่นอนว่าวันใดวันหนึ่งมันจะประสบความสำเร็จหากความผิดพลาดและความล้มเหลวเหล่านั้นมันไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นหรือคุณรู้วิธีป้องกันมันคุณก็อย่าให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นจะดีกว่าครับผมจึงได้ข้อสรุปแบบนี้ครับคุณไม่ต้องจำเป็นเลยครับที่จะต้องผิดพลาดและล้มเหลวเป็นร้อยๆครั้งเพราะมันไม่จำเป็นและมันทำให้คุณเสียเวลาแต่แค่คุณต้องการความล้มเหลวบางครั้งถ้าทำให้น้อยครั้งที่สุดได้มันก็จะดีแล้วคุณจะได้มีเวลายืนอยู่กับความสำเร็จในชีวิตมากกว่าครับเพราะ1 ครั้งในการลองถูกจะกลายเป็นความสำเร็จแต่ทุกครั้งในการลองผิดย่อมจะลงเอยที่ความล้มเหลวฉะนั้นในการตัดสินใจแต่ละครั้งไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรสิ่งที่คุณต้องแน่ใจที่สุดคือมันจะไม่เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือไร้ซึ่งแผนการหรือถ้ามันมีก็ขอให้มันมีโอกาสน้อยมากที่จะผิดพลาดนี่คือแนวความคิดของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับจึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเขาลงทุนและประสบความสำเร็จเพราะเขามีทั้งแผนเขาคิดถ้าเรียกเป็นศัพท์วิทยาศาสตร์ก็คือเขาแทบจะวิจัยบริษัทเลยครับว่าบริษัทนี้มีงบการเงินอย่างไรคนในองค์กรมีรูปแบบการบริหารแบบไหนวัฒนธรรมองค์กรเหมาะสมหรือไม่อนาคตของตลาดเป็นอย่างไรเขาวิเคราะห์ลึกมากครับลึกมากจริงๆข้อที่2นะครับของแนวความคิดคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์จงทำในสิ่งที่รู้มากพอถ้าแปลง่ายๆก็คือจงเล่นในสนามที่คุณถนัดครับ
ความเสี่ยงในแต่ละสิ่งที่คุณทำ 10% เป็นเรื่องของโชค และ 90% ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณรู้ คนที่กลัวความเสี่ยงส่วนใหญ่มักรู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรเลยในสิ่งที่ทำ และพวกเขาก็ขี้เกียจเกินไปที่จะเรียนรู้ ในที่สุดพวกเขาก็เลยไม่เสี่ยง หรือถ้าเขาไปเสี่ยงเขาก็ไปเสี่ยงในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ก็คือเล่นเกมที่ตัวเองไม่ถนัดนั่นเองคำถามคือและถ้าเป็นแบบนั้นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันจะมาได้อย่างไรนี่คือวิธีที่จะทำให้คุณผู้ฟังครับเล่นเกมที่ตัวเองถนัดหรือถ้าคุณไม่ถนัดเกมนั้นๆคุณก็จะทำให้ตัวเองถนัดในเกมนั้นได้นี่คือวิธีนะครับซึ่งเรียบง่ายมากคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ชอบเสี่ยงโดยไร้แผนการแต่พวกเขาจะเลือกเสี่ยงอย่างฉลาดครับสิ่งแรกที่นักเสี่ยงเหล่านี้จะทำก็คือเรียนรู้สิ่งที่จะทำให้มากที่สุดก่อนและต้องแน่ใจว่าพวกเขารู้ในสิ่งที่จะทำมากพอก่อนตัดสินใจถ้าพวกเขาไม่รู้พวกเขาจะไม่ทำถ้าพวกเขาอยากทำพวกเขาจะต้องรู้พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าผลลัพธ์จะต้องเกิดขึ้นจากโชคแบบ100%ไม่เลยครับบางทีเขาไม่ได้คาดการณ์อนาคตด้วยซ้ำพวกเขาสร้างอนาคตขึ้นมาเองดังนั้นเพียงแค่ว่าถ้าคุณต้องการเล่นเกมอะไรขอให้คุณแน่ใจก่อนว่าคุณมีความรู้ในเกมนั้นและอย่างน้อยขอให้คุณมีประสบการณ์ในสนามนั้นก็ยิ่งดีครับและปรัชญาข้อต่อไปอาจจะเรียกว่าเป็นปรัชญาชีวิตเลยนะครับของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์มิตรภาพหาง่ายครับแต่คนที่ไว้ใจได้หายากมากด้วยโดยอย่างยิ่งนะครับผมเชื่อว่าตัวคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เองก็น่าจะมีประสบการณ์ทั้งร้อนและหนาวในเรื่องความสัมพันธ์มาเยอะพอสมควรเขาจึงได้ถ่ายทอดเอาไว้แบบนี้ครับในชีวิตคนเราไม่ว่าจะในความสัมพันธ์การทำงานการธุรกิจเราแน่นอนต้องเจอกับคนที่ดีและไม่ดีคนที่คุณไว้ใจได้และไว้ใจไม่ได้มันเป็นเรื่องปกติมากๆครับแต่ถามว่ามันจำเป็นหรือไม่ที่คุณจะต้องคบหรืออยู่ร่วมแต่กับคนที่คุณไว้ใจมันอาจจะไม่จำเป็นและความจริงแล้วคุณอาจจะทำไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะคนเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเข้าใจยากมากครับ1คนเท่ากับ1ประเทศเลยดังนั้นจะทำอย่างไรถ้าหากคุณต้องการคนที่ไว้ใจได้เข้ามาร่วมในชีวิตและจะรับมืออย่างไรหากคนคนนั้นอาจจะไม่ใช่คนที่คุณควรไว้ใจเขาบอกว่าจริงๆก็คืออย่าคาดหวังความจริงใจและความซื่อสัตย์ในตัวคนอื่นครับคุณไม่จำเป็นต้องมองโลกในแง่ร้ายแต่คุณก็ไม่ควรโลกสวยเกินไปที่จะมองว่าทุกคนที่เข้ามาในชีวิตคุณคือคนจริงใจถึงแม้ว่านั่นจะเป็นความจริงแต่ทัศนคติแบบนี้แหละครับจะช่วยให้คุณเข้าใจโลกมากขึ้นแต่ก็อย่ามองโลกถึงขนาดที่ว่าทุกคนจะไม่จริงใจและไม่ซื่อสัตย์กับคุณเพราะแบบนั้นคุณจะไม่มีความสุขถ้าคุณจำเป็นต้องร่วมงานร่วมธุรกิจหรือคบค้าสมาคมกับใครขอให้มองความสำคัญไปที่มิตรภาพที่ให้และรับซึ่งกันและกันครับคุณให้เขาอย่างเดียวเลยหรือเปล่าแล้วเขาไม่ให้อะไรคุณกลับมาเลยประมาณนั้นนั่นเองมันคือ give and take ในหนังสือของคุณอดัม แกรนท์สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณคาดหวังได้คือมิตรภาพไม่ใช่ความไว้ใจบางครั้งมันก็เพียงพอแล้วที่คุณจะสามารถทำงานทำธุรกิจหรือแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กับคนอื่นได้พูดง่ายๆนะครับหากเป็นการดำเนินธุรกิจหรือการร่วมงานแค่มิตรภาพก็พอครับอาจไม่จำเป็นจะต้องถึงขั้นไว้ใจแบบ100%เพราะแบบนั้นคุณอาจจะไม่ได้ร่วมงานกับใครเลยมันคือการไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนั่นเองการไม่คาดหวังจะทำให้คุณยอมรับและอยู่ร่วมกับคนอื่นได้มากขึ้นและการไม่ไว้ใจคนอื่นเลยจะทำให้คุณเป็นฝ่ายเสียเปรียบเสียเองดังนั้นมิตรภาพที่ดีหาง่ายและก็สามารถดำเนินการแลกเปลี่ยนซึ่งกันได้แต่ขอให้พึงระลึกไว้ว่าสุดท้ายแล้วคนที่ไว้ใจได้จริงๆย่อมหาได้ยากและคุณไม่จำเป็นจะต้องไปคาดหวังให้ทุกคนมาเป็นคนที่คุณไว้ใจนั่นเองเอาละครับเรามาพูดถึงท่านต่อไปนะครับ T Half Acre ชื่อคุณไหมครับ T Half Acre T Half Acre ครับคือผู้เขียนหนังสือ The Secret of Millionaire Mind ถอดรหัสลับสมองเงินล้านจริงๆผมเพิ่งกลับมาอ่านหนังสือของผู้ชายท่านนี้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วหวังว่าจะมีโอกาสได้ทำสรุปให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ด้วยกัน T Half Acre คือนักธุรกิจนักเขียนและนักพูดด้านการสร้างแรงจูงใจชาวอเมริกันถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสได้อ่านหนังสือของเขานะครับหนังสือเขาจูงใจคนได้ดีมากๆเขาเป็นที่รู้จักโดยทฤษฎีสร้างความร่ำรวยและแรงจูงใจนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านจึงกลายเป็นหนังสืออมตะของโลกใบนี้ไปแล้วเรามาดูกันว่าหากต้องถอดปรัชญาแนวความคิดของมหาเศรษฐีท่านนี้เขาจะส่งต่ออะไรให้เราข้อที่1ทำมากขึ้นได้มากขึ้นสั้นๆครับมีคนมากมายที่บ่นว่าตัวเองรายได้น้อยเงินเดือนไม่พอแล้วก็ชีวิตดูไม่ดีเลยแต่กลับไม่เคยมองว่าตัวเองทุกวันนี้
เขาทำตัวคู่ควรที่จะมีรายได้เยอะแล้วหรือยังโอ้โหผมว่าตรงนี้สำคัญมากเลยครับบางคนอาจเลือกทำงานที่ได้เงินเดือนต่ำทั้งที่สามารถพัฒนาต่อยอดศักยภาพตัวเองเพื่อไปหางานอื่นที่ดีกว่าได้บางคนเลือกทำงานประจำไปวันๆย้ำนะครับไปวันๆแถมยังมีเวลาเหลืออยู่อย่างช่วงหลังเลิกงานแต่เขากลับใช้เวลาเหล่านั้นไปกับความเกียจคร้านและก็ความสุขสำราญเขาไม่ได้คิดจะทำงานหนักหรือไปทำอย่างอื่นเพื่อหารายได้เพิ่มสุดท้ายพวกเขาก็ยังบ่นว่าพวกเขามีเงินไม่พอเหมือนเดิมดังนั้นนี่เป็นที่มาของข้อนี้ครับถ้าคุณทำมากขึ้นคุณก็ได้มากขึ้นถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรเลยคุณจะได้มากขึ้นได้อย่างไรถ้าเรายังทำสิ่งเดิมๆก็อย่าได้คาดหวังผลลัพธ์ใหม่ๆถ้าคุณทำเท่าเดิมคุณก็จะไม่มีทางได้สิ่งที่มากขึ้นเขาจึงได้ถ่ายทอดไว้แบบนี้ครับสิ่งที่เราต้องตระหนักก็คือจริงๆแล้วคุณได้ในสิ่งที่ทำถ้าคุณทำงานไม่หนักคุณก็ได้เงินเดือนไม่มากถ้าคุณทำงานอย่างเดียวคุณก็ได้เงินเดือนก้อนเดียวถ้าคุณไม่พยายามขวนขวายหาเงินเพิ่มก็ไม่มีทางที่คุณจะได้เงินเพิ่มมันคือความจริงที่ก็ต้องยอมรับใช่ไหมครับคุณผู้ฟังเมื่อใดที่คุณทำมากขึ้นคุณย่อมได้มากขึ้นปัญหาของคนส่วนใหญ่ก็คือข้ออ้างครับอย่างเช่นเรามีค่าใช้จ่ายมากงานที่ทำอยู่ได้เงินเดือนน้อยไม่มีเวลาไปหารายได้เพิ่มแต่ไม่ว่าจะเป็นข้ออ้างอะไรก็ตามครับมันไม่สำคัญเท่ากับข้ออ้างที่คุณไม่คิดจะหารายได้เพิ่มนั่นเองเพราะถ้าคุณคิดจะทำจริงๆนะครับโลกนี้โอกาสเพียบเลยครับมองไปรอบๆตัวอะไรที่มันเป็นปัญหาของคนส่วนใหญ่นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของธุรกิจทุกธุรกิจบนโลกนี้ปรัชญาแนวความคิดข้อที่2อย่าเสียเวลากับการพร่ำบ่นครับถ้าพูดสั้นๆก็คืออย่าบ่นครับอันนี้อาจจะต้องกัดฟันพูดนิดนึงครับคือถ้ามีโอกาสได้อ่านหนังสือของเขาเขาจะเน้นย้ำเรื่องนี้เลยว่าเวลาที่คุณบ่นคุณกำลังปลูกฝังโปรแกรมบางอย่างไปที่จิตใต้สำนึกแล้วส่วนใหญ่เรื่องที่คุณบ่นมันคือพลังงานลบครับทีนี้คำถามคือคุณอยากจะส่งพลังงานลบนั้นเข้าไปที่จิตใต้สำนึกตัวเองจริงๆหรือเปล่าถ้าคุณไม่รู้ตัวในสิ่งนี้ยากมากที่คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะคุณเอาแต่บ่นคุณเอาแต่ส่งพลังงานลบให้กับตัวเองเขาจึงให้ลองเปรียบเลยแบบนี้ครับสังเกตดีๆคนรวยมักจะไม่บ่นคนรวยในที่นี้คือคนที่รวยทางความคิดนะครับคนรวยมักไม่ชอบพร่ำบ่นเพราะเวลาของคนรวยมีไว้เพื่อการลงมือทำไม่ใช่การบ่นส่วนคนจนนะครับคนจนทางความคิดนะครับมักจะมัวแต่เสียเวลากับการพร่ำบ่นจึงไม่มีเวลาได้ลงมือทำคนจนส่วนใหญ่ไม่ได้หวังว่าบ่นแล้วจะมีอะไรดีขึ้นพวกเขาแค่ไม่ตระหนักว่ามันคือการเสียเวลาถ้าพวกเขาตระหนักว่ายังมีอีกหลายวิธีมีโอกาสมากมายที่ดีกว่าการบ่นอีกหน่อยพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้เพียงแค่การไม่บ่นนะครับดังนั้นคนรวยรวยขึ้นมาได้เพราะพวกเขาไม่เคยบ่นในช่วงเวลาที่จนพวกเขาไม่เคยบ่นว่าเงินเดือนน้อยพวกเขาไม่เคยบ่นว่ารายได้ไม่พอใช้แต่คำพูดที่พวกเขาพูดกับตัวเองคือสิ่งที่ตรงกันข้ามครับเราต้องทำอย่างไรบ้างล่ะที่จะได้เงินเดือนมากกว่านี้เราจะต้องทำอะไรให้องค์กรได้มากกว่านี้ล่ะองค์กรถึงจะยอมรับในความสามารถของเราหรือฝีมือของเราจะต้องไปถึงขนาดไหนตลาดถึงจะยอมขึ้นค่าตัวให้กับเราเห็นไหมครับจริงๆแค่คำถามคุณผู้ฟังลองถามตัวเองก็ได้ครับทำยังไงดีทำอย่างไรได้บ้างล่ะเพื่อที่ค่าตัวของคุณจะสูงขึ้นในตลาดทำอย่างไรได้บ้างที่คุณจะสามารถให้ผลตอบแทนกับองค์กรและองค์กรจะให้ผลตอบแทนเกี่ยวกับเงินเดือนกับคุณได้มากขึ้นลองถามดูครับผลลัพธ์หรือทางเลือกมีเลือกนับไม่ถ้วนครับคุณผู้ฟังนี่คือแนวความคิดข้อที่2ปรัชญาแนวความคิดข้อต่อไปครับสิ่งที่ง่ายน่ากลัวกว่าสิ่งที่ยากปรัชญาในข้อนี้มีความหมายว่าอย่างไรเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับทุกการกระทำและผลลัพธ์ที่คุณได้ทำในชีวิตมันจะสอดคล้องกันเพียงอย่างเดียวคือการเลือกทำสิ่งที่ง่ายกับการเลือกทำสิ่งที่ยากผลลัพธ์จะออกมาเป็นตรงกันข้ามเสมอหากคุณทำแต่สิ่งที่ง่ายๆสบายๆก็อย่าได้คาดหวังผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเกียจคร้านมันทำได้ง่ายมากเลยใช่ไหมครับตื่นเช้าขึ้นมาถ่ายโทรศัพท์เลิกงานมานอนบนโซฟามันทำได้ง่ายมากเลยแต่เพราะมันง่ายเนี่ยแหละครับผลลัพธ์มันก็เลยดูง่ายๆตามผลจากการเกียจคร้านคือการไม่พัฒนาไม่ก้าวหน้าและไม่ประสบความสำเร็จส่วนการเลือกทำสิ่งที่ยากเป็นเพราะคุณต้องมีความมุ่งมั่นคุณต้องอุทิศตนหรือ dedication นะครับภาษาอังกฤษสิ่งเหล่านี้ย่อมนำไปสู่การพัฒนาความก้าวหน้าและการประสบความสำเร็จและแน่นอนว่าถ้าพูดถึงคนล้มเหลวส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่เลือกเส้นทางไหนครับยากหรือง่ายใช่ไหมครับ
พวกเขาอาจจะมีเป้าหมายใหญ่ในชีวิตก็ได้ครับแต่โปรเซสหรือการลงมือทำของเขามันอาจจะเป็นแต่เรื่องง่ายๆเท่านั้นเลยมีแต่ความเกียจคร้านมีแต่การเฉยชาหรือที่เรียกกันว่าทำงานเช้าชามเย็นชามนั่นแหละครับผลลัพธ์ที่เขาได้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่คาดการณ์ได้ยากนักฉะนั้นครับคุณผู้ฟังผมเชื่อว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งเราจะเจอทางเลือกระหว่างยากกับง่ายเลือกยากไว้ก่อนครับเช่นหากคุณต้องการประสบความสำเร็จอย่าเลือกงานง่ายๆเพราะถ้าคุณเลือกทำแต่งานง่ายๆคุณจะย่ำอยู่ที่เดิมและไม่ก้าวหน้าแต่ถ้าคุณเลือกงานที่ยากแน่ๆคือคุณจะพัฒนาขึ้นคุณอาจจะโดนด่ามากขึ้นด้วยและคุณจะก้าวหน้าขึ้นมันต้องยอมแลกจริงๆครับเราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราทำได้ง่ายๆมันจะไม่ช่วยพัฒนาชีวิตเรานั่นเองบางครั้งการทำสิ่งที่ยากแล้วล้มเหลวมันยังมีประโยชน์มากยิ่งกว่าการทำสิ่งที่ง่ายๆแต่กลับสำเร็จนี่คือประโยคคีย์ทองของข้อนี้เลยครับปรัชญาความสำเร็จข้อต่อไปที่เราจะพูดถึงครับและเป็นอีกข้อหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นในตำราความสำเร็จเล่มใดก็ตามคุณจะได้ยินกฎนี้เสมอคุณต้องตั้งเป้าหมายที่แน่วแน่ว่าคุณต้องการอะไรคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับจริงๆแล้วคนส่วนมากยังไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องการอะไรรู้แค่ว่าต้องการประสบความสำเร็จแต่พอไปถามว่าแล้วภาพความสำเร็จเป็นแบบไหนล่ะแผนการที่จะไปถึงจุดนั้นได้คิดไว้บ้างแล้วหรือยังส่วนใหญ่นะครับไม่รู้ครับดังนั้นตรงนี้สำคัญมากคุณต้องมีเป้าหมายที่แน่วแน่ว่าต้องการอะไรมีคนมากมายที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะเขาไม่ได้เลือกทำสิ่งที่อยากทำมีคนมากมายที่ไม่รวยเพราะไม่ได้เลือกทำสิ่งที่จะทำให้พวกเขามีเงินตามที่พวกเขาต้องการและมีคนอีกมากมายที่ไม่มีความสุขเพราะไม่ได้เลือกทำสิ่งที่จะทำให้พวกเขามีความสุขการไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าต้องการอะไรนี่แหละครับทำให้เราเลือกสิ่งต่างๆในชีวิตผิดพลาดไปมันคือการเลือกสิ่งที่คุณไม่ต้องการและไม่ได้รับสิ่งที่คุณต้องการดังนั้นเรียบง่ายครับจงเริ่มต้นด้วยการนึกถึงสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดในชีวิตอย่างจริงจังต้องจริงจังนะครับและตั้งเป้าหมายให้แน่วแน่เป้าหมายนั้นจะช่วยกำหนดทางเลือกที่ถูกต้องให้กับชีวิตของเราและทำให้เราบรรลุความต้องการที่แท้จริงได้ในชีวิตผมเคยได้ทำบทเรียนเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายไว้ค่อนข้างเยอะนะครับในช่อง The Library คุณผู้ฟังสามารถค้นหาเป้าหมายของตัวเองได้ที่ผมนึกออกเลยคือ Start with Why ลองเริ่มจากตำรานั้นก่อนก็ได้อันนี้เป็นปรัชญาหนึ่งที่ทำให้เราได้กลับมาตระหนักรู้ว่าทำไมการมีเป้าหมายจึงเป็นเรื่องที่สำคัญเรามากันที่คนต่อไปครับคุณโอปราห์วินฟรีผู้หญิงคนนี้เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งโลกทีมงานของผมเองก็ซื้อหนังสือของผู้หญิงคนนี้มาอ่านด้วยเพราะเป็นแรงบันดาลใจที่ล้ำค่ามากโอปราห์วินฟรีคือผู้ผลิตรายการทีวีพิธีกรรายการทอล์กโชว์นักแสดงและโปรดิวเซอร์ชาวอเมริกันเธอเป็นที่รู้จักดีจากรายการทอล์กโชว์ The Oprah Winfrey Show ครับซึ่งเป็นรายการที่เคยมีเรตติ้งสูงสุดในประวัติศาสตร์และได้รับรางวัลมานับไม่ถ้วนผู้หญิงท่านนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นมาสคอตของความสำเร็จก็ว่าได้ครับเรามาดูกันว่าหากเราจะต้องขโมยความคิดที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จมาสิ่งนั้นคืออะไรอย่างแรกครับความเชื่อกำหนดสิ่งที่คุณเป็นทุกท่านเชื่อในประโยคนี้ไหมครับตัวตนของเราทุกคนถูกสร้างมาแล้วเพียงแค่ส่วนหนึ่งจากเป็นพันธุกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงดูเรามาแต่มันก็แค่ส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือล่ะครับส่วนที่เหลือนั้นถูกสร้างขึ้นด้วยความคิดและความเชื่อของท่านเองท่านสามารถเป็นคนที่ดีหรือเป็นคนที่แย่เป็นคนฉลาดหรือเป็นคนที่โง่เขลาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือเป็นคนที่ล้มเหลวทุกอย่างขึ้นอยู่ที่เราคิดว่าเราจะเป็นใครเราคือผู้สร้างขีดจำกัดให้กับตัวเองครับและคุณจะไม่สามารถเป็นมากหรือน้อยไปกว่าเจ้าขีดจำกัดนั้นได้เลยมันเลยได้บทสรุปนี้มาครับคุณผู้ฟังความจริงแล้วเราทุกคนในโลกนี้อาจจะไม่ได้แตกต่างกันเลยไม่มีใครเหนือกว่าหรือด้อยกว่ามันจะมีในบางคุณสมบัติที่ถ้าคุณไม่ได้เกิดมามีสิ่งนั้นคือคุณจะไม่มีเลยแต่จริงๆแล้วดูถึงสิ่งที่เหลืออยู่อาจจะเรียกได้แบบนี้เลยครับเราทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันที่จะพยายามเพื่อความสำเร็จของตัวเองแต่จุดที่ทำให้เราแต่ละคนยืนอยู่ในระดับที่แตกต่างกันก็ไม่ใช่สิ่งอื่นความเชื่อครับดังนั้นความเชื่อของคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรความเชื่อของคุณเอื้ออำนวยคุณมีชีวิตที่ก้าวหน้าเติบโตมากขึ้นหรือตรงกันข้ามจุดคุณถอยหลังเวลาเจอปัญหาก็พร่ำบ่นคุณมีความเชื่อแบบไหนความเชื่อเปรียบเสมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เลยครับคุณรับข้อมูลใหม่ๆโป
รแกรมมันก็เริ่มประมวลผลตามสิ่งเหล่านั้นเท่านั้นเลยครับดูโปรแกรมที่กำลังอยู่ในจิตวิญญาณของคุณเองปรัชญาข้อที่2จงขอบคุณในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นนี่อาจจะเป็นคีย์ไอเดียของผู้หญิงท่านนี้เลยก็ว่าได้ครับสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนควรได้เรียนรู้จากชีวิตที่ผ่านมาคือไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่มัวจะข้ามควรกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วทำให้ผมนึกถึงหนังสือของคุณเดล คาร์เนกีครับอย่าเลื่อยขี้เลื่อยยังจำบทเรียนนี้ได้ไหมครับอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นไปแล้วก็เปรียบเสมือนไม้ที่คุณได้เลื่อยไปแล้วและมันก็เหลือแค่ขี้เลื่อยอย่าไปเลื่อยขี้เลื่อยเพราะมันไม่มีประโยชน์หรืออีกคำหนึ่งก็คืออย่าร้องไห้เพราะนมหกนั่นเองดังนั้นครับวิธีที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้คุณสามารถปล่อยวางสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นให้มันผ่านไปคือการขอบคุณครับขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นขอบคุณทุกอย่างที่เกิดขึ้นขอบคุณทุกสิ่งที่มอบบทเรียนให้แก่คุณมอบประสบการณ์ให้แก่คุณและสอนบางอย่างให้แก่คุณไม่ว่าเพื่อที่จะแลกสิ่งนั้นมาคุณอาจจะต้องสูญเสียบางอย่างไปสำหรับบทเรียนนั้นแต่สิ่งที่คุณได้เรียนรู้นั้นย่อมคุ้มค่าเสมอไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วไม่ทิ้งอะไรไว้ให้กับคุณคุณไม่เคยเป็นผู้สูญเสียโดยที่ไม่ได้รับและสิ่งที่คุณสูญเสียก็ไม่เคยมากกว่าสิ่งที่คุณได้รับเช่นกันจึงได้ข้อสรุปแบบนี้เลยครับประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้แล้วมันเจ็บปวดมันมักจะมีค่าเสมอเพราะมันทำให้คุณฉลาดขึ้นเก่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองย้ำอีกครั้งครับจงขอบคุณในสิ่งที่เกิดขึ้นปรัชญาข้อสุดท้ายที่ผมจะนำมาจากคุณโอปราห์ วินฟรีครับอยากมีพลังก็ต้องมีเป้าหมายเห็นไหมครับแนวความคิดของคนประสบความสำเร็จถ้าทุกท่านสังเกตมาตั้งแต่คนแรกๆนะครับจะมีแนวความคิดหลายอย่างมากที่คล้ายๆกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการมีเป้าหมายเดี๋ยวผมจะย้ำข้อนี้อีกครั้งหนึ่งเมื่อใดก็ตามที่คุณมี1เป้าหมายในชีวิตคุณจะไม่ต้องถามตัวเองอีกเลยว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไรเป้าหมายคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตมันคือเหตุผลของการมีชีวิตอยู่และไม่ใช่เพียงแค่นั้นแต่มันคือการมีชีวิตอยู่เพื่อทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จครับคนที่ไม่เคยมีเป้าหมายและเริ่มตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จะประหลาดใจกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเสมอนั่นเองดังนั้นจงมีเป้าหมายครับไม่มีข้อแม้ใดๆสำหรับเรื่องนี้และเดี๋ยวผมขอแถมอีก2ข้อนะครับซึ่งผมมีโอกาสได้เห็นแล้วรู้สึกว่าอยากเอามาให้มากจงอย่าฝันถึงความสำเร็จเพราะอะไรเพราะคุณต้องฝันที่จะกระทำในสิ่งที่มีคุณค่าครับไม่ต้องสนเลยว่าคุณอยากประสบความสำเร็จอะไรแต่คุณจะต้องสนมากกว่าที่ว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างล่ะเพื่อที่จะสร้างคุณค่าแล้วนั่นแหละครับคือความสำเร็จของคุณเขาแนะนำแบบนี้ครับคนเราแต่ละคนจะมองความสำเร็จในแง่ที่มันแตกต่างกันบางคนอาจจะรู้เพียงว่าตัวเองต้องการประสบความสำเร็จแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าต้องทำอะไรแต่แน่นอนว่าความสำเร็จมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับบางคนอาจมองว่าความยิ่งใหญ่ของความสำเร็จไม่ใช่ตัวความสำเร็จแต่คือสิ่งที่พวกเขาได้ทำเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเองเพื่อได้รับการยอมรับการชื่นชมและการยกย่องในสิ่งที่พวกเขาได้สร้างสรรค์ขึ้นมาให้โลกนี้ประเด็นที่สำคัญคือทุกท่านเชื่อไหมครับคนที่ตั้งเป้าความสำเร็จว่าจะสร้างบางสิ่งบางอย่างที่มีคุณค่ามักจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นครับมากกว่าคนที่ต้องการประสบความสำเร็จอย่างเดียวอาจจะเป็นความรวยการมีชื่อเสียงแต่ถ้าคุณลองเปลี่ยนความสำเร็จเป็นการสร้างบางสิ่งบางอย่างที่มันมีคุณค่าเพดานความสำเร็จของคุณจะไม่มีข้อจำกัดเลยครับจะว่าแบบนั้นก็ได้เลยแน่นอนว่าถ้าเราคิดว่าความสำเร็จเป็นแค่เครื่องการันตีอะไรบางอย่างในชีวิตคุณอาจจะไม่สนใจวิถีทางที่จะได้มันมาขอแค่ให้ได้มันมาบางทีคุณอาจจะไปทำสิ่งที่ผิดก็ได้แต่ถ้าคุณคิดว่าความสำเร็จเป็นแค่รางวัลของสิ่งที่มีคุณค่าที่คุณได้กระทำคุณจะไม่สนใจเลยว่าผลลัพธ์มันเป็นอย่างไรคุณสนใจแค่ว่าอะไรบ้างล่ะที่คุณได้สร้างขึ้นมาแล้วผู้อื่นได้รับคุณค่าจากสิ่งเหล่านั้นชีวิตแบบนั้นมันมีความหมายมากกับคุณผู้ฟังดังนั้นย้ำอีกครั้งครับคุณแทบไม่จำเป็นต้องฝันถึงความสำเร็จแต่คุณจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องฝันในการได้ลงมือทำสิ่งที่มันมีความหมายให้กับผู้คนสังคมหรือโลกใบนี้ครับปรัชญาสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับของผู้หญิงท่านนี้ทัศนคติเปลี่ยนอนาคตย่อมเปลี่ยนสิ่งนี้จะเป็นความจริงเสมออนาคตของคนเราไม่ได้ถูกกำหนดแค่โดยการกระทำแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือทัศนคติอย่างไรก็ตามครับการกระทำของเราก็ย่อมเกิดจากทัศนคติอยู่แล้วถ้าเรามีทัศนคติที่ไม่ถูกต้องเราก็จะทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ไม่มีทางเลยครับที่เราจะทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับทัศนคติของตัวเองดังนั้นตระหนักเท่านี้ก่อนครับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตย่อมเกิดจากทัศนคติและถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นคุณก็ต้องเปลี่ยนทัศนคติครับดังนั้นทัศนคติในแง่ลบมันอาจจะหยุดยั้งคุณจากการเติบโตการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงหรือการก้าวไปข้างหน้าทัศนคติเหล่านี้ใช่หรือเปล่าที่ว่ามันทำให้คุณทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องทัศนคติที่แย่เหล่านั้นใช่หรือเปล่าที่ยังทำให้ชีวิตคุณลำบากยากจนและล้มเหลวถ้าคำตอบคือใช่นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ดีครับเพราะคุณได้ตื่นรู้ในชีวิตของตัวเองแล้วคุณจึงมีอยู่2ทางเลือกจะไม่ยอมเปลี่ยนทัศนคติและชีวิตจะไม่เปลี่ยนหรือจะลองเปลี่ยนทัศนคติและชีวิตก็เปลี่ยนตามทุกท่านจะเลือกทางไหนครับถ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นการได้เปลี่ยนทัศนคติมันก็ดูไม่ใช่เรื่องที่จะเสียหายอะไรใช่ไหมครับการเปิดรับความคิดใหม่นั้นไม่เคยเป็นเรื่องที่ยากและมันง่ายยิ่งกว่าการพยายามยึดติดอยู่กับความคิดเดิมๆเสียอีกและถ้าคุณอยากมีทัศนคติที่ดีขึ้นคุณก็ต้องรายล้อมตัวเองไปกับคนที่มีทัศนคติที่ดีจึงเป็นที่มาของประโยคนี้ครับคนที่ประสบความสำเร็จย่อมช่วยดึงคุณไปสู่ความสำเร็จเพราะอุปสรรคอย่างหนึ่งของความสำเร็จและก็การสร้างทัศนคติที่ดีก็คือการมองข้ามคนที่คุณกำลังคบอยู่ครับคนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดจะมีอิทธิพลต่อทั้งความคิดการกระทำนิสัยและพฤติกรรมของเราและคุณมักจะไม่รู้ตัวลองสังเกตดูก็ได้ครับคู่รักที่เขาเป็นแฟนกันมานานๆเขาจะเริ่มมีหน้าตาคล้ายกันเริ่มมีคำพูดคล้ายๆกันเริ่มมีบุคลิกบางอย่างคล้ายๆกันมันเป็นแบบนั้นเสมอครับเพื่อนสนิทของคุณผู้ฟังเองคุณก็ได้รับอิทธิพลบางอย่างมาจากพวกเขาเช่นกันคำถามคือแล้วถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณจะต้องเลือกคบกับคนแบบไหนครับสำเร็จใช่ไหมครับอย่างน้อยก็มีแนวคิดในการอยากพัฒนาตัวเองอยากก้าวหน้าเพราะถ้าคุณอยากสำเร็จแล้วรายล้อมตัวเองไปด้วยคนที่ใช้ชีวิตไปวันๆหรือไม่ได้อยากก้าวหน้าอะไรคุณต้านแรงกดดันทางสังคมตรงนั้นไม่ได้ครับมันต้านได้ยากมากทำได้แค่หลีกเลี่ยงที่จะใช้เวลาอยู่กับพวกเขาให้น้อยลงนั่นเองดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะมอบเป็นของขวัญให้กับตัวเองได้ก็คือเลือกคบกับคนที่ประสบความสำเร็จครับคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ถูกต้องเกี่ยวกับความสำเร็จและสามารถชี้ทางสู่ความสำเร็จให้กับคุณได้จงจำไว้ว่าการพูดคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จเพียง1คนยังดีกว่าการพูดคุยกับคนที่ล้มเหลวนับ10คนครับดังนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณต้องการประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่คุณเป็นคนส่วนน้อยบางทีคุณอาจจะต้องแลกความสัมพันธ์ไปเยอะมากแต่คุณไม่จำเป็นต้องคบหาสมาคมกับเพื่อนมากมายที่ไร้ประโยชน์ครับหนังสือเล่มนี้เขียนนะครับแค่เลือกคบกับคนอย่างฉลาดเพียงไม่กี่คนก็พอแล้วครับนี่เป็นบทเรียนในเรื่องการพัฒนาทัศนคติแล้วก็การเลือกคนที่จะเข้ามาอยู่ในวงล้อมของชีวิตคุณผู้ฟังถ้าคุณทำแบบนี้ได้ยังไงชีวิตคุณก็ดีขึ้นต่อไปจะเป็นคนสุดท้ายที่ผมจะนำมาให้ในเอพิโซดนี้นะครับเดี๋ยวผมอาจจะทำสรุปสัก2 พาร์ทเพราะว่าหนังสือเล่มนี้หนาพอสมควรคุณโฮวาร์ดดีชูสครับถ้าคุณผู้ฟังเข้าร้านกาแฟ Starbucks บ่อยๆคนนี้แหละครับที่เป็นคนก่อร่างสร้าง Starbucks ขึ้นมาเขาต้องมีความคิดแบบไหนถึงสามารถทำให้ Starbucks กลายเป็นเชนร้านกาแฟยักษ์ใหญ่ที่มีอิทธิพลไปทั่วโลกได้ขนาดนี้เขาทำได้อย่างไรเขาจะต้องฉลาดขนาดไหนเขาจะต้องมีแนวความคิดคนสำเร็จขนาดไหนเขาถึงทำได้ขนาดนี้ผมว่าสิ่งนี้น่าสนใจครับ Howard D. Schultz ครับคือนักธุรกิจชาวอเมริกันเขาเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะประธานและผู้บริหารสูงสุดของ Starbucks เราจะมาขโมยความคิดของคนคนนี้กันครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณผู้ฟังต้องการสร้างธุรกิจที่ยิ่งใหญ่คนนี้อาจจะเป็นอีกต้นแบบหนึ่งที่เราควรเรียนรู้ข้อที่1ทุกสิ่งที่ท่านทำต้องมีแรงบันดาลใจครับเหมือนของคุณสตีฟ จ็อบส์เลยงานที่ยอดเยี่ยมจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าคุณไม่มีแรงบันดาลใจธุรกิจที่ยอดเยี่ยมจะเกิดขึ้นได้ต้องมีแรงบันดาลใจทุกสิ่งที่จะประสบความสำเร็จได้ต้องเกิดจากแรงบันดาลใจมันอาจไม่ได้หมายถึงแค่สิ่งที่คุณทำแต่คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงทำคนเราสามารถทำอะไรก็ได้ที่มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จแต่โอกาสที่จะประสบความสำเร็จจะมีน้อยมากถ้าเราทำบางสิ่งเพียงเพราะเหตุผลตื้นๆว่าต้องการเงินหรือชื่อเสียงเห็นอะไรไหมครับคนที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุดคือคนที่มีแรงบันดาลใจที่ลึกและผู้คนได้แรงบันดาลใจจากตรงนั้นด้วยพวกเขาไม่ได้คิดเพียงแค่ว่าทำแล้วจะได้เงินเท่าไหร่แต่พวกเขาคิดแค่ว่าทำแล้วจะสร้างคุณค่าอะไรได้บ้าง
หรือทำแล้วจะสร้างความสำเร็จให้มันยิ่งใหญ่แล้วสร้างอิทธิพลกับโลกได้อย่างไรเขาดูว่าทำมันเพื่ออะไรครับเขามีเหตุผลที่ยิ่งใหญ่เสมอดังนั้นงานที่ทุกท่านกำลังทำอยู่ปณิธานหรือเหตุผลที่ทุกท่านกำลังทำงานนั้นอยู่ท่านมีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับงานนั้นอย่างไรครับตัวอย่างที่ผมนำมาพูดเนี่ยนะครับคือแรงบันดาลใจที่ดีที่สุดที่สามารถผลักคนจำนวนมากไปสู่ความสำเร็จในขณะเดียวกันความสำเร็จนั้นยังทำให้พวกเขาภาคภูมิใจในความยิ่งใหญ่ของตัวเองซึ่งไม่ใช่เพราะสิ่งที่พวกเขาได้รับแต่เพราะสิ่งที่พวกเขาได้ทำจริงๆนั่นแหละครับคือเหตุผลสำหรับที่ว่าทำไมทุกสิ่งที่คุณทำต้องมีแรงบันดาลใจถึงแม้ว่าบางครั้งไม่ใช่ตลอดทางที่คุณจะมีแรงบันดาลใจแต่อย่างน้อยคุณต้องตอบให้ได้ว่าเหตุผลที่คุณมุ่งมั่นอุทิศตนทำสิ่งนั้นอยู่คุณทำเพื่ออะไรหรือคุณทำเพื่อใครนั่นเองปรัชญาความสำเร็จอย่างที่สองจงฝันให้สูงกว่าที่คนอื่นกล้าฝันครับถ้าเป็นข้อก่อนๆก็คือจงมีเป้าหมายที่แจ่มชัดจงมีเป้าหมายที่ยาวไกลข้อนี้คือฝันให้สูงกว่าที่คนอื่นกล้าฝันเพราะความลับของคนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการคิดใหญ่และฝันใหญ่ครับเมื่อคุณคิดใหญ่และฝันใหญ่เดี๋ยวบางอย่างหรือหลายๆอย่างอาจจะตามมาเองโดยอัตโนมัติอย่างแรกเลยคือคุณทะยานมากขึ้นคุณเริ่มทะเยอทะยานคุณเริ่มอยากอุทิศตนความมุ่งมั่นเริ่มก่อตัวความพยายามของคุณเริ่มไม่มีขีดจำกัดและความมุมานะอุตสาหะย่อมไม่มีที่สิ้นสุดคำถามคือผมเชื่อว่าหลายท่านก็รู้ว่าการมีฝันที่ใหญ่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วทำไมบางคนถึงยังไม่กล้าฝันใหญ่หนังสือเล่มนี้เขียนไว้ครับและอธิบายไว้ดีมากเราทุกคนอยากคิดใหญ่และฝันใหญ่เราอยากจะเป็น Big Thinker แต่อุปสรรคคือเรามักไม่ให้อิสระกับตัวเองที่จะคิดและฝันเรามักจะสร้างขอบเขตขึ้นมาด้วยการเอาความฝันของตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นครับเช่นถ้าเราฝันใหญ่กว่าคนส่วนใหญ่ทั่วๆไปแสดงว่าความฝันนั้นมันอาจจะเป็นไปไม่ได้หรือถ้าคนอื่นหัวเราะหรือวิพากษ์วิจารณ์ความฝันของเราแสดงว่ามันเพ้อเจ้อหรือถ้าเราฝันในสิ่งที่คนอื่นพูดว่ามันเป็นไปไม่ได้แสดงว่าเรามีโอกาสน้อยมากที่จะทำได้สุดท้ายแล้วข้อจำกัดไม่ได้มาจากคนอื่นมันมาจากสิ่งที่เรารับมาเองครับขอบเขตนี้เรียกว่าขอบเขตจำกัดความฝันคนที่ประสบความสำเร็จไม่เคยมีสิ่งนี้ครับพวกเขาฝันถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการและมากเท่าที่ตัวเองต้องการไม่ใช่ฝันถึงสิ่งที่คนอื่นกล้าฝันและมากเท่าที่คนอื่นกล้าฝันจึงเป็นเหตุผลของหัวข้อนี้ฝันให้สูงกว่าที่คนอื่นกล้าฝันครับดังนั้นลองเลือกครับคุณผู้ฟังจะฝันใหญ่หรือจะฝันเล็กท่านต้องเลือกครับเอาละครับผมพามาที่ปรัชญาความสำเร็จข้อสุดท้ายของเอพิโซดนี้โปรดทำตามสัญชาตญาณอันแรงกล้าของท่านทำตาม instinct หรือ gut feeling นะครับถ้าเป็นภาษาสากลถ้าคุณมีโอกาสลองให้โอกาสตัวเองได้คิดอย่างเป็นอิสระและไม่มีข้อจำกัดใดๆสักครั้งเราจะรู้ว่าเราต้องการทำอะไรในชีวิตนี้เราจะรู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จอย่างไรในสิ่งที่เราทำแต่เมื่อย้อนกลับมายังโลกของความเป็นจริงเราไม่สามารถทำทุกสิ่งที่เราคิดอยากจะทำได้มันมีทั้งเหตุผลเงื่อนไขหลายอย่างที่หยุดยั้งคุณไว้แต่ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรมากมายก็ตามความรู้สึกที่คอยขัดแย้งว่าคุณไม่ควรทำหรือความคิดเห็นและคำแนะนำจากคนที่บอกว่าเราไม่ควรทำมันจะมีผลกับเราเสมอเพราะมันมากลบเสียงสัญชาตญาณของเราเองดังนั้นหากคุณต้องการประสบความสำเร็จบางทีมันมีความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ถ้าสัญชาตญาณของคุณบอกแล้วว่าคุณต้องทำก็จงทำครับก็แค่นั้นเองคำขู่บนเส้นทางความสำเร็จที่คุณได้ยินในคำวิพากษ์วิจารณ์หรือคนใกล้ตัวของคุณเขามักจะขู่ว่าคุณจะล้มเหลวแต่ถ้าคุณไม่มัวแต่มาเสียเวลากับความล้มเหลวคุณจะได้ทำตามสัญชาตญาณของตัวเองคุณจะมีโอกาสเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ได้พัฒนาและก็ประสบความสำเร็จเชื่อเถอะครับสัญชาตญาณของคนเราไม่เคยผิดพลาดครับถ้ามันจะนำไปสู่ความผิดพลาดยังไงคุณก็จะได้เรียนรู้เพราะความเป็นจริงของความสำเร็จก็คือทุกคนที่ประสบความสำเร็จล้วนเคยทำตามสัญชาตญาณของตัวเองแล้วก็ล้มเหลวมาหลายครั้งครับจนกระทั่งพวกเขาประสบความสำเร็จนั่นแหละในขณะที่คนล้มเหลวมัวแต่ยึดติดอยู่กับเหตุผลรอตัวเองให้พร้อมก่อนรอนู่นรอนั่นรอนี่สุดท้ายไม่ได้ทำสักทีสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ไม่สำเร็จดังนั้นขอให้ดูคนที่ประสบความสำเร็จเป็นตัวอย่าง
จงเชื่อและทำตามสัญชาตญาณอันแรงกล้าของตัวเองเหมือนกับพวกเขาและคุณจะไม่เสียดายทุกการตัดสินใจของตัวเองอยากมีชีวิตแบบใครก็เลือกเรียนรู้จากคนคนนั้นเองครับนี่ก็เป็นบทเรียนพาร์ทแรกแล้วกันครับที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังเป็นอีกหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมรู้สึกอ่านสนุกมากเลยและรู้สึกดีมากถ้าคุณผู้ฟังได้ซึมซับบทเรียนเหล่านี้แล้วไปต่อยอดกับชีวิตของตัวเองและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังต้องการใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งยิ่งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้กับ Premium Content ของ The Library Learn นะครับทุกท่านสามารถติดตามผลงาน Premium Content ที่ผมทำไว้จะเป็นตำราความสำเร็จที่ผมไม่ได้ทำลงในช่องหลักเพราะจะมีความรู้บางแขนงครับที่มันลับมากและผมไม่สามารถพูดออกในที่สาธารณะได้จริงๆถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะวางลิงก์เว็บไซต์ของพวกเราไว้ให้ข้างล่างนะครับและในวันนี้ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติมากครับที่มีโอกาสได้มาเรียนรู้ความสำเร็จกับคุณผู้ฟังทุกท่านส่วนในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอร่ำลาทุกท่านในวันนี้ก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านนะครับสวัสดีครับ